สวัสดีครับผมมื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศขายของพี่น้องเช้าวันที่19กันยายนเนาะครับเนาะเช้านี้มีฝนตกครับเดี๋ยวสิพาไปชมครับนี่ครับมาฮอดหม่องที่ผมขายแล้วครับนี่จุดที่ผมมาขายนี่อยู่บางแวก104นะครับเนาะหรือว่าทางเขาวัดภูเขาเตี้ยครับนี่ครับไก่ที่เตรียมมาขายพี่น้องครับนี่ก็มีกับข้าวมานํครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงมาลองติดตามรับชมมึงครับผมสิพามาเป็นพ่อค้าครับวันนี้มารับชมกันเลยครับผมน่องกี่บาทอะน่อง15สะโพก20ติดไปไหมเอาน่องแหละเอาหมด60 75ข้าวเหนียวไหมตอนก็ไม่เอาโอเคครับเยอะเลยครับคนหน่อยเอาข้าวเหนียวไหมครับ ไม่เอาค่ะ แต่ขายก็ไม่เอานะ ค่ะ กับข้าวก็ขายนะฮะใช่เอาเขาปะเหลือ10 บาทเอาอะไรดีครับกินก็ได้ ติดก้นกระเป๋าแน่แน่ขายยาก เป็นไงรู้ว่ามือในฝนตก ตกค่ะ ครับ ตกค่ะ ครับผม แล้วก็เบิร์ด ฝนเนี่ยก็ธรรมดาเลยมีฝนเลย ยังดีทางเน่ายังบ่ถ่วง ครับเพื่อหลักกระบอกนะพ่อหลักทีนี้แล้วครับผม พ่อแล้วมั้ง สั่นน่าจะได้ไฟเปลี่ยนแล้วนะเอาเลือกเลยครับ ถูกใจยังว่ากันเด้อเอาไป3 อย่าง 60ไปได้ไหมเอามาใส่ถุงนี้ไว้แล้วก็มาใส่ถุงนี้อยู่ก็เอาก่อนละครับขอบคุณครับ เอาคนเดียว ตอนนี้10 บาทมายังอีกอย่างเดียวนะเราจะเจ้าแล้ว มีโดนแล้วเมื่อกี้ มีผัดปลาดุกสดครับ เดี๋ยวถูกแล้วก็เอาปลาดุกย่าง ปี ไม่ ก เอา มีน้อง จิ้ม มีครับ ย่างไม่เอาจิ้มอีกหนึ่ง รวมกันก็400 บาทครับไม่เอาจิ้มครับผมปีก1ข้าวเหนียว1 20 บาทพี่ รับเล็ก มีหน้าหมูครับ เจ้านี้กัน กับคนครับผมคนปลาทูเด้อ แค่ปะ โลหูว่าเหมือนเช้าก็ได้กินนะ ไม่ได้เห็น นี่ประเทศหลายคน1 2 3 4ครับผมอันไหนเนี่ยเอาไปก้อนกันเลยเอา20 พอพี่ แล้วเดี๋ยวให้20อยู่ด้วยแหละ มันดีมากเลยยอดเลยพี่ครับผมอ่ะเลือกครับเลือกนะ เ
20 บาทพี่บอกลาบหมู คน โอเคครับขอบคุณครับอยากได้แบบไหนครับปีกมีน่องมีนะฮะสะโพกก็มีเอาเป็นน่องมา2แล้วเอาปีกไหมครับปีกก็มี ปีกอันหนึ่งนะ ถ้าเอา4 อันนี้มันจะลงตัวเลยนะครับหมายถึงว่าเอาปีก2น่อง2อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เหรอครับอันนี้เพิ่มอยู่ไหมฮะพอแล้ว45ครับน้ำจิ้มเอาไหมฮะ แมวเท่าไหร่ 45มีลาบหมูมีผัดปลาดุกสดมีน้ำพริกปลาทูครับเหลือต้อง5 บาทครับขอบคุณหลายๆด้วยครับรอเข่าจังกัน400 บาทพอดีครับสดเด้อแบ่งไว้พอดีครับ1 2 3ครับผมยายกินอะไรไหมยายจุดใจขายยังไงคะ ไม้ละ10 บาทครับ2 ไม้ 20ก็ได้เอา4 ไม้40ไปดีๆเสียผมหมด ไม้กี่บาทคะ 10 บาท 4 ไม้ 20 ได้ไหม โมเมนต์จังซานเอาข้าวเหนียวไหมครับผม 4 ไม้เขาคิดแค่10 บาทเอง นำโอ้โห แถมข้าวเหนียวด้วยนะ เห็น โดนลุมซะแล้ว ข้าวเหนียว20 นี่เนาะเอาอย่างนี้เอาเดี๋ยวลดให้เอาหมดเนี้ย40 60ลงข้าวเหนียวแล้ว ขอบคุณค่ะ ต้องแบบนั้นก็ ขอบคุณนะคะ เห็นไหมลดให้เลยเนี่ย ขอบคุณอย่างโต เป็นไงล่ะ ขอบคุณเลยล่ะ อันนี้10 บาท เอา20ไปเลยไหมมันได้น้อย ได้ เอา20เลยนะ อันนี้ กินหมดไหม หมด ขอสบายใจนะ โอเคครับ โอ้ลูกค้านี่ยังเอาอันนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวไหมขอหนึ่งนะ ไม่เอา เอาไหมเนี่ย เอา ไปไหนก็ไปตื่นยังดูก่อนถูกใจว่ากัน แต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้ขายนะดูก่อนถูกใจแค่ว่าการไม่ซื้อก็ไม่ได้ขายนะฟังดีๆ10 บาทก็ไปอะไรฮะนี่ยังเดียวบ่ บ้านกลับมาแล้ววันบ้านกลับมา พอดีนะไม่ทอดหรอก กลับอย่างเดียวเนอะ
นี่นะสุดลงใจ ได้นะครับเดี๋ยวดูให้ จะได้ไม่ต้องแข็งเกินไปแข็งด้วยนะที่เดิมนะไหนอ่ะตามนั้นแหละฝนตกเนี่ยเพิ่งออกมาไหว้พระอย่างเดียวใส่บาตรได้องค์เดียว รู้นี่ฝนหยุดอยู่เนี่ยไม่ต้องเกรงใจนะครับซื้อขายหมดแล้วถามซื้อได้เลยซื้ออะไรก็ขายมันเนี้ยเอาแค่นี้เหรอฮะไม่นอนหรอกครับข้าวเหนียว ใส่4 ไม้อะไรพี่ 10 บาทเหมือนเดิม อันนี้ 20 มีไม้ในตัวข้าวเหนียวห่อ 45รวมเรียบร้อยไม่ว่าพอดีนะครับครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศย่างเมื่อเช้าเนาะเนาะพามาชมบรรยากาศครับพี่น้องครับผมกับสีมาขายประมาณจักสี่ละครับช่วงนี้กับเวลาประมาณ17 โมงเช้าครับลูกค้าเพิ่นก็สิเริ่มทยอยมาหลายครับผมก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆครับถ้าผมมีเพิ่นก็อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะขายของเขาก็ต้องอาศัยลูกค้าครับส่วนมากเขาก็จะเป็นลูกค้าประจำครับผมเพราะว่าผมนี่ขายอยู่จุดประจำนะครับเนาะบ่ได้เล่ครับถ้ามาชมครับพี่น้องมีพี่น้องคนใดอยากเบิ่งเวลาที่ขายของครับประมาณนี้แหละครับภาพนี่ผมอาจจะเล่งให้ภาพให้มันไว้นะครับเนาะเพราะว่ามันก็ใช้เวลาโดนครับเกิดหนังยานพี่น้องเบื่อครับผมให้มาชมคร่าวๆครับเล่งเวลาแบบว่าให้เห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนจบประมาณใดครับผมใช้เวลาขายประมาณ3 ชั่วโมงเลยนะครับสังเกตจากพื้นที่น้องมื้อนี้ฝนตกครับผมกะเฮ็ดให้ต้องรุ่นขึ้นกันครับเพราะว่าถ้าอากาศฝนนี่ลูกค้าเพิ่นก็บ่อยากออกมาครับเนาะเพิ่นก็ญาติเพิ่นเปียกฝนขึ้นกันถือว่ามีผลต่อการค้าขายหลายครับฝนนี่ถ้าตกยามเช้าช่วงเวลาขายพอดีจังซี่ครับครับผมขายไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับผมนี่สิออกสไตล์เกินๆหน่อยนึงครับหมายถึงว่าตัวผมเองนะครับเนาะขายของจะเป็นคนแบบรุ่นๆหน่อยนึงนี่ครับแต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็เข้าใจผมครับเพราะว่าเพิ่นคงอยู่ว่าผมบ่ค่อยเต็มมันเลยครับส่วนมากก็มีแต่คนเก่าๆนั่นแหละครับผมเพิ่นก็วนเวียนมานะครับเนาะแต่ผมมีเพิ่นนี่ก็แย่ด้วยครับนี่แหละครับผมเดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศต่อไปครับเป็นภาพปกตินะครับเนาะอันนี้ผมเร่งความสปีดความเร็วครับเพื่อให้หล่นเวลาลงนะพี่น้องเนาะก็สิพาไปชมไหมครับผมไปกันเลยครับได้ละได้บ่อันนี้บ่โอ้ยตึงมองไฟตึงอยากขายไม่ได้รู้ละเอา350ครับดีมากเจ้าผู้ใจดีเดี๋ยวคนใจดีจะกินนี่เลยโอเคอันนี้ของใครอ่ะ ของผมนะครับเอาเลย
นอะตรงนี้นะป้านะ400 บาทแยกกันนะโอเคไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียดเบื้องใจเย็นๆอันนี้ของเจ้าเนาะผมกับว่าอยู่ เย็นว่างอยู่ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมขายหมดเลยอันนี้ว่าด้วยไหมรวมแล้ว60 บาทรวมทั้งหมดเลยเดี๋ยวจังว่าโอกาสนี้จะเชื่อเอาอย่างไร มีดให้เหรอ นะโอเคเดี๋ยวไปแยกอีกทีหนึ่งนะไม่รู้ว่าต้องให้ใส่ตรงไหน เลี้ยวซ้าย ครับผมเป็น1 ไม้ข้าวเหนียว1 ห่อนะ150ไม่ถ้าไม่มีเหรียญก็เอาไปก่อนนะเดี๋ยวใจเย็นๆเลือกเดี๋ยวไก่ ใจ ไหม ร้อนไม่ได้ เดี๋ยวโอ้ย ดูดิหูเช้าอ่ะโคตรช้า ขอ เลย โทษรีบทุกคนข้าวเหนียว3เด้อเลือกคนไหลไปแล้ว พี่ปิดได้สุดยังไง อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวดูให้อันนี้40 50 เด้อบอดวันเด้อพอดีเด้อ มันเดี๋ยวสองโล อันไหนเหนียว2เนาะ50 บาทรวมผมดูให้นะน่าจะได้อยู่เอาเงินทอนไหมฮะ ข้าวเหนียวสองนี่ยังเล่นยังมีเวลาเล่นอีกนะ ปีกันเลย ไว้ไว้ว่ะข้าวเหนียวสองห่อ โอเค ไปไหนมาด้วย เอาเลยหรือว่าให้มันร้อนหน่อย ไม่แล้วเอาเลยธรรมดาพ่อมันเข่าปวดขาออกมา ได้อยู่ปีกเดี๋ยวให้เลยแป๊บเดียวขายนะพี่นะเนี่ยพวงเล็กเยอะแยะ อันนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ร้อนสิร้อน ซื้ออะไรก็ไปซื้อสิ30 บาทเดี๋ยวนะเราลองปิดไปในตัวมันได้แล้วเนี่ยครับผมนี่นะโอเคขอบคุณนะครับตามสบายนะอาจจะดูปึ๊บปั๊บไปหน่อย อันนี้20 30 40 55รวมกันเรียบร้อยเลยครับตัวนอนไม่หลับเหรอ เท้าไหล ว้ายชี้เสียบ ไม่ให้เลย เฮ้ยเนาะเลือกพี่เลือกดูได้ยังครับ อันนี้สองอันนี้สองอันนี้สองค่ะ แยกกันเป็นชุดอ่ะเนาะอยากให้ 50ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไก่ก็ไหม้นะครับโอ้ย ใครก็ได้ แยกไปเลยง่าย จำไม่ต้องเด็ก อันนี้ไม่เอานะหรือว่าไม่เอาเลย อันนี้เหนียวไป2 อันเลย อันนี้เอาไหมอ๋อโอเค 50เนาะ ใช่ครับให้60ก็ได้นะครับวางรถนะครับ เอาพี่เอาไหนได้ไหมเนี่ย นี่แหละ ไหนมา ร้อย เดี๋ยวจะหามันไม่ขายให้สักที ดี เออเอา ปิดปีไปเลยเชื่อหนู เอาน้ำจิ้มไหม ร้านเนี้ย เอาก็กลับไป ร้าน โอ้ นี้ ยสนุกพี่เอาอะไรอีกไหมไม่เอาแล้วนะขายก็ไม่เอาแล้วนะเอาไป ไวรีบ เดี๋ยว10 บาท ครับผมเลือกลูกเองเลยก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้จะครับเนี่ยพอดีเตามันว่างมันพอดี ไก่ยังไงครับแบบไหนครับแบบนี้ ดีสวยมากแล้วก็เดี๋ยว อันนี้เอา2ห่อเลยนะ นี่เขาขอเดี๋ยวก็พอแล้วท่าน เดี๋ยวใส่ก่อนของพี่คนเดียวต่อ50 บาทครับรวมกันแล้วถุงกับไม้หนึ่งครับถุงละ20เพิ่นคนประตูเด้อเบิ้งรถตามสบายเลือกเบิ้งก่อนขอบคุณหลายๆครับผมจะเห็นลาบหมูหรอปะพอได้แล้วเนาะ
เหรอ พอดีแบงค์ร้อยไม่ใช่120 75คือ ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยไม้ละ20ร้อนๆแต่ไม่เป็นไรนะกินอันนู้นก็ได้เป็นคนชอบเสนอนี่ตับร้อนเอาข้าวเหนียวบ่เอากี่ห่อดีเอา6นะได้1 2 3ตามสบายนะป้านะเดี๋ยวดูแลทางนี้ก่อนอันนี้60นะ60 70 80 90 100 130 บาทรวมข้าวเหนียวแล้วนะน้องเกินไหม10 100 110 120 130แล้วก็เหลือ10 บาทจริงๆเอาอะไรไหมบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับนี่ครับเวลาขายนี่โบเมื่อยดอกครับกับซิเมื่อยตอนที่เตรียมของนะครับเนาะจากค่าขายนี่ครับแต่ว่าตอนที่ขายนี่ผมรู้สึกว่าโบเมื่อยครับเพราะว่าเด็กเบาเด็กคุยกันนะครับเนาะการเครียดให้คลายเครียดได้คือกันครับลูกค้าสมัครก็เป็นคนประจำแล้วนะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เขารับชมครับผมพามาชมบรรยากาศขายของนะครับเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงท้ายๆแล้วล่ะครับกับพี่น้องคนมาอยากเบิ่งว่าบรรยากาศขายของนะครับขายแบบใดเฮ็ดจังใดครับผมเขาก็เตรียมเลี้ยงไว้ครับนี่จัดให้สวยๆงามๆไว้พี่น้องครับเพิ่นก็สิมาเลือกเอานะครับเนาะขายไปเรื่อยๆครับขายไปย่างไปบางที่กับบไดย่างครับเตาว่างกับขายอยู่หันไปอีกเท่านึงครับบท่านขายกับมีครับบางช่วงนะครับเนาะจะเป็นอย่างที่แล้วครับเรื่อยๆครับพี่น้องครับเพิ่งไปน้ำกันครับผมคลิปนี้อาจจะบ่มีสาระนะครับเด้อก็ถือว่าพามาชมบรรยากาศครับว่าขายของเป็นจังไดครับผมการขายของนี่ก็ต้องใจเย็นด้วยกันด้วยครับต้องรับได้ทุกอย่างครับผมคนลูกค้าคนก็มีหลายรูปแบบนะครับเนาะสวยแล้วครับบานนี้แดดออกครับสายๆมากกับมีเริ่มมีแดดออกมาครับผมครับลูกค้าเป็นรอบปลาดุกครับผมอยากปลาดุกโบท่านเหมือนนี้เหลือบ่หลายเลยครับไก่ตอนนี้ย่างปลาดุกท่านครับพี่น้องครับทยอยสุกมากครับเนาะปลาดุกใส่เวลาย่างโดนเติบครับเกือบครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วครับเตาหนึ่งปลาดุกก็ได้นี่ครับสุกแล้วครับปลาดุกครับตัวละ20 บาทครับพี่น้องครับสุกแล้วเพิ่งกลับมาเลยพอดีนะครับเนาะก็ทยอยขายไปเรื่อยๆครับมันสีหอนๆมันก็น่ากินครับผมเพิ่นไม่เห็นน้ำหอนมันก็น่ากินนะครับเนาะผมจะเร่งภาพนะครับเพราะว่าสั่งก็จะใช้เวลาโดนครับเนี่ยขายอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหมดเลยครับปลาดุกเห็นไหมครับ
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับที่ขอรับชมนะครับเนาะขอบคุณสมาชิกเก่าครับพี่น้องบังเอิญมาพ่อกันเที่ยวแรกกับฝากกดติดตามเลยนะครับผมก็นี่แหละครับชีวิตคนค้าขายครับประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นบรรยากาศช่วงท้ายแล้วครับผมวันนี้มื้อนี้สวยมากก็เริ่มมีแสงแดดนะครับเนาะก็ฟ้าเปิดแน่ฟ้าครึ้มแน่เดี๋ยวข่าวว่าพายุเขาอีกแล้วครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงท้ายนะครับพี่น้องเนาะเบิดแล้วครับไก่ป่าเบิดแล้วพี่น้องวันนี้อันนี้เป็นทางเขามาทางชุ่มหนาวัดนะครับเนาะวัดเผาเสียครับผมนี่บางแวก104ครับกลับไปแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องมาพอกันครั้งแรกกับฝากกดติดตามให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องกดไลค์นะครับผมสวัสดีครับ